สวัสดีครับตัวนี้ก็เป็นจอคอมอีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกนะครับเป็นจอ AOC นะครับก่อนหน้านี้ผมใช้จอ21นิ้วของ AOC อยู่ก็จะเอามาเพิ่มนะครับเนื่องจากว่าจอ HP 21.5 นิ้วที่ผมใช้อยู่เสียนะครับเนื่องจากว่าบริเวณขอบของเขามีสีซีดจางเหมือนไฟเสียไปด้านหนึ่งนะครับด้านขอบผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากการวางเราเตอร์ไว้ใกล้หรือเปล่านะครับแต่ของ AOC ค่อนข้างทนดีนะถึงแม้ว่าบริเวณขารุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อ 21.5 นิ้วเนี่ยขามันจะเป็นงอกแงกนิดนึงมันดูไม่ค่อยแน่นนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเนื่องจากว่าวางไว้นิ่งๆนะคราวนี้ก็เลยจะเอา AOC รุ่นใหม่ล่าสุดมาแทน HP นะครับตัวนี้จะเป็น 21.5 นิ้วนะครับก็ตีซะ22 นิ้วจริงๆผมจะซื้อรุ่นเดิมก็ได้ AOC รุ่นที่ผมใช้อยู่เดิมก็มีขายรุ่นใกล้เคียงกันเป็นรุ่นถัดมานะครับสเปคเดียวกันแต่ผมซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะตัวนี้อยากแนะนำมากเลยนะครับเท่าที่อ่านสเปคแล้วก็เช็ครีวิวดูค่อนข้างน่าใช้สังเกตดูตรงนี้หน้าจอ 21.5 นิ้วนะครับแล้วก็ Response 1 มิลลิเซกด้วยนะ Overclock to 120 Hz ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะrefresh rate ได้สูงสุด 120 Hz นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้อง overclock หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับตรงนี้เห็นเขามีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับด้านนี้ลองเช็ครายละเอียดหยุดคลิปดูได้เป็นสีดำนะครับรุ่นก็ตามนี้ 22B30HM2/67 นะครับเป็นสินค้าจีนคิดว่าก็น่าจะใช้เหมือนเดิมใช้ดีนะครับก็ใช้มาตรฐานปกตินี่แหละตัวนี้ก็เป็นพอร์ต HDMI นะครับถ้าซื้อจอแนะนำเป็น HDMI นะไม่ต้องเป็น VGA หรือซื้อมือ2ก็จะกลายเป็น VGA ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าความละเอียดแล้วก็หลายๆอย่างมันค่อนข้างจะสู้ HDMI ไม่ได้นะครับตัวจอถือว่าแพ็คมาดีมากนะครับผมได้มาในราคาส่วนลดแล้วเหลืออยู่ที่ 1,612 บาทนะตัวนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ 1,612 บาทถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับจอสมัยนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าจอยี่ห้อดังก็จะแพงกว่านี้เยอะแต่ว่าตอนเนี้ยจอ 21.5 นิ้วเขาราคาตกมาเยอะพอสมควรผมได้ราคานี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับในกล่องก็จะมีตัวฐานจะเป็นกลมๆแบบนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับขอใช้ดีๆแน่นๆก็พอถัดมาตัวนี้เป็นตัวขาสั้นๆนะครับสูงพอประมาณน่าจะสูงเท่ารุ่นเดิมนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ถัดมาเป็นสาย HDMI to HDMI มาตรฐานปกตินะครับตัวนี้เช็คระยะแล้วยาว 1.5 เมตรนะ 1.5 เมตรนี่ยาวมากนะครับตัวนี้เป็นสายไฟ AC นะครับ AC ตัวนี้ก็เป็น2ขาแบบนี้ปกติส่วนฝั่งนี้ดูเหมือนจะเป็นขากลมแต่เป็นขากลมใหญ่นะมอกไทยนะครับตัวนี้มันก็จะแน่นกว่าพวกขาเกาหลีเยอะเลยแล้วก็ถัดมาเป็นอะแดปเตอร์ครับเป็นอะแดปเตอร์ภายนอกนะผมชอบตรงนี้แหละพอเป็นอะแดปเตอร์ภายนอกแล้วตัวจอเขาจะไม่ร้อนนะครับสเปคอะแดปเตอร์ก็ตามนี้นะอะแดปเตอร์จ่ายไฟที่19โวลต์ 1.31 แอมป์นะครับหรือประมาณ25วัตต์นะตรงนี้เล็กๆนะครับถือว่าเป็นอะแดปเตอร์ภายนอกที่น่าใช้แบบนี้เนี่ยจอลดความร้อนได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ถัดมาตัวจอครับรู้สึกว่าแพ็คมาได้ถูกใจผมมากจออยู่ในถุงแล้วก็อยู่ในซองตัวนี้เป็นโครงที่เป็นกระดาษแข็งๆอย่างดีเลยนะครับแน่นหนามากเลยนะตัวจอเป็นวายสกรีนทรงเดิม 21.5 นิ้วในแนวทะแยงนะครับตัวนี้ด้านล่างก็จะมีปุ่มให้ปรับอยู่ตรงนี้สังเกตดูเขาก็จะมีปุ่มหลายๆปุ่มนะลองตรงนี้นะแบบนี้เลยนะครับเปิดตรงนี้ฝั่งนี้ก่อนหน้านี้เปิดอยู่ทางขวาด้านนี้ตอนนี้เป็นเปิดอยู่ฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับข้อมูลก็ตามนี้นะครับเป็น AOC นะครับรวมถึงรุ่นแล้วก็ไฟเข้าก็ตามนี้ข้อมูลของเขาก็ตามนี้เลยนะครับจอก็จะมี2พอร์ตนะครับเป็น HDMI ก็ได้หรือจะเป็น VGA ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เสียบอะแดปเตอร์นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบยี่ห้อนี้คือเราสามารถเอามาแขวนได้กับขาตั้งได้เนี่ยแหละครับตัวนี้ทำออกมาเผื่อแล้วเรียบร้อยเป็นน็อตมาตรฐานด้วยนะคุณสามารถซื้อได้ทั่วไปนะครับไซส์ของน็อตสำหรับจอ AOC นะครับฝั่งด้านนี้ก็ค่อนข้างสวยเป็นขอบบางเนี่ยบางมากๆเลยนะครับอย่างที่เห็นก็เหมือนกับรุ่นก่อนที่ผมใช้เนี่ยแหละสวยดีแล้วก็ในกล่องจะมีเอกสารวารันตีนะครับ
วารันตีตัวนี้ก็แนะนำว่าให้จัดการกรอกให้เรียบร้อยมีประกัน3ปีสำหรับจอมอนิเตอร์นะครับเป็นหลายภาษานะมีภาษาไทยด้วยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของเขานะเงื่อนไขด้วยนะครับแล้วก็มี Quick Start แนะนำการใช้งานแล้วก็มีข้อมูลอื่นๆนะครับตามนี้การประกอบจอ AOC ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับเราเอาขาตั้งตัวนี้ที่เป็นรูปผีเสื้อเนี่ยมาเสียบเข้าไปเลยเขาจะมีสลักล็อกเรียบร้อยเลยนะง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับพกพานี่เหมาะเลยเนี่ยแก๊กเรียบร้อยแล้วนี่คือเข้าแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณจะถอดคุณก็กดตรงไปนิดนึงคุณก็ถอดออกมาตามปกติเนี่ยก็จะมีอยู่ตรงนี้ให้กดนะครับตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยนะสามารถที่จะล็อกแบบนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะดันขึ้นมาตอนนี้ลองดึงดูดึงไม่ได้ละนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันเนี่ยพอล็อกแก๊กแล้วก็ต้องกดตอนถอดนะบริเวณด้านหน้าตรงนี้จะมี2รูสลักอยู่คุณก็ดูสลักของตรงนี้นี่นะครับสลักตรงนี้นะเพื่อที่จะให้มันล็อกนะสังเกตดู2แง่งตรงนี้นะครับก็เสียบเข้ามาเพื่อให้ด้านหน้าล็อกหากันแบบนี้เลยนะอย่างที่เห็นก็กดช่วยนิดนึงนะครับโอเคเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับถ้าเกิดคุณจะถอดคุณก็ต้องกดสลักออกเนี่ยเสร็จแล้วหลังจากที่ต่อจอเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Dead Pixel Test นะครับผมก็ใช้เว็บทั่วไปนะคุณสามารถค้นใน Google ได้เลยเช็ค Dead Pixel แบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ deadpixeltest.org นะครับเป็นเว็บที่ผมนิยมชอบใช้มากๆนะครับก็กดไปเลยแต่ละสีนะครับแล้วก็ปิดแอดโฆษณาเท่านี้เลยนะครับจากนั้นก็เช็คหลายจุดว่ามีสี Dead Pixel หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ไม่มีตอนแรกนึกว่า Dead Pixel จริงก็คือฝุ่นนะตัวนี้คือฝุ่นนะครับเราก็เช็คไปเรื่อยโอเคไม่มีครับตัวนี้ไม่ใช่ครับเป็นฝุ่นนะก็โอเคสีดำผ่านนะครับจากนั้นก็กดไปสีถัดไปแดงไม่มีเขียวผ่านครับฟ้าน้ำเงินผ่านครับเหลืองผ่านชมพูม่วงผ่านสีฟ้าขาวโอเคครับสมบูรณ์แบบเสร็จแล้วเช็ค Dead Pixel นะครับลองทดสอบ refresh rate ครับโอเคมากเลยนะผมปรับ refresh rate ไปสูงสุดเท่าที่เขาจะปรับได้นะครับอย่างที่ผมปรับเนี่ยจอนี้นะจะเป็นจอ2นะด้านซ้ายนะครับจอ2ผมปรับเป็นขนาดใหญ่125อย่างที่เห็นนี่คือไซส์125นะตัวหนังสือจะค่อนข้างใหญ่ๆนิดนึงอย่างที่เห็นตามนี้นะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของ refresh rate ครับผมมีการปรับไปสูงสุดนี่ตามนี้เลยนะแล้วก็มาดูที่ refresh rate นะครับ refresh rate ผมปรับไป100 Hz เลยนะเขารองรับตามนี้เลยถ้าเป็นจอโน้ตบุ๊กผมเนี่ยจะได้แค่60กับ45นะครับแต่ว่าตัวนี้ขึ้นไปถึง100เลยนะเขาบอกว่า overclock ได้ถึง120แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ทำอะไรพอเชื่อมจอมาเขาจะเลือกได้แค่100นะครับดูเหมือนเป็น Dynamic นะผมลองทดสอบแล้วอย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นขึ้นเป็น34เทสไปเรื่อยๆบางทีก็60บางทีก็75เนี่ยครับอย่าง49เนี่ยเข้าใจว่าจะเป็น Dynamic มากกว่านะครับแล้วแต่โปรแกรมนะก็ถือว่าโอเคผมชอบตรงนี้แหละเขาออกแบบมาได้ดีค่อนข้างใช้งานได้ดีอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อไปเองว่าก็ทนระดับหนึ่งเขาก็ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ใช้นิ่งๆเลยผมลองทดสอบแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับแนะนำเลยนะท่านใดที่จะเอามาใช้ในบ้านนะครับราคาก็ถือว่าคุ้มค่ามากตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,612 บาทนะครับตอนนี้คือลดแล้วนะเน็ตนะครับลองเลือกร้านตามชอบได้เลยผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะก็สามารถเลือกซื้อตามผมได้นะครับผมซื้อมาใช้เองที่บ้านนี่แหละนะครับก็ถือว่าขนาดไม่ใหญ่มากเขามีหลายไซส์แต่ผมเลือกไซส์ 21.5 เนื่องจากว่าโต๊ะไม่ได้ใหญ่มากนะครับเอามาใช้2จอซ้ายจอ1ขวาจอ1ตอนนี้ก็จะเป็น AOC ใหม่อยู่ทางซ้าย AOC เก่าอยู่ทางขวานะครับก็ถือว่าโอเคถือว่า AOC จอนี้ใช้งานได้ดีครับยืนยันนะครับ